คุณแม่ ว่าไงคะ เอาสายกีตาร์แบบเดิมค่ะ ได้เลยค่ะลูกค้านี่ค่ะ แบบนี้เลยที่แฟนหนูชอบ อุ๊ย โปรโมชั่นอะไร โปรโมชั่นใหม่คุณน้อง อะไรเอ่ย เพียงแค่ถ่ายรูปเช็คอินที่ร้านนะ อืม ลงใน Facebook IG TikTok ได้หมดเลย อุ๊ยได้หมดเลย รับของแถมไปเลยเลิศๆค่ะคุณน้อง มีของแถมด้วย ใช่ค่ะ ถ่ายรูปตรงไหน ด้านหลังคุณน้องเลยค่ะ เห็นกระจกไหม มุมมหาชนเลยตัวเอง อุ๊ย ไอ้จิ้มๆอะไปเลย ถ่ายรูปก่อน ได้ค่ะ ฟิกเช็คแหมยุคนี้เขารู้กันแหม พี่ขอดูหน่อยค่ะ หนูเช็คอินแล้ว โอ้ยสวยตาแตกเลยคุณน้องเลิศมาก ขอบ เอา คุ ไป ณ เลยค่ะ ครับ ของแถม อุ๊ยปิกกีตาร์งั้นหนูเอาสีฟ้าดีกว่าแฟนหนูชอบ ได้ค่ะ พี่รบกวนฝากประชาสัมพันธ์ให้หน่อยนะ ได้เลย เดี๋ยวลงทั้ง Facebook IG TikTok เดี๋ยวลงให้เลย เลิศมากครับน้อง โอเคค่ะ หนูไปก่อนนะครับคุณแม่ขอบคุณครับ เดี๋ยวก่อนโป่งมาจ่ายตังค์ก่อนโป่ง ลงก่อนเจอแล้ว